มาแล้วเนาะเปิดแล้วครับพระเจ้าเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุได้เวลาฟังธรรมแล้วนะหยุดทุกอย่างลงแล้วก็มาฟังธรรมกันนะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยเนาะโอเคไหมเสียงภาพเสียงโอเคครับนะวันนี้ก็สรุปนะวันพ่อแห่งชาติอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้นะตอนเช้าพวกเราก็ได้ทำบุญตักบาตรนะรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งส่งลงไปเดินทางตั้งแต่เช้าแล้วคาดว่าจะไปถึงพรุ่งนี้ประมาณ9 โมงเช้ากำลังพลทางนู้นเหลืออยู่6 คนนะเราก็เลยประสานไปที่ตำรวจน้ำนะก็เขาจะส่งกำลังพลมาช่วยนะประมาณ20 ท่าน20 นายนะมาช่วยจัดการแยกข้าวสารอาหารแห้งนะแต่ว่าข้าวสารเราเอาไป5 กิโลเนาะทีละ5ก็ง่ายเลยนะยกถุงละ5 กิโลทีนี้สถานการณ์การต้องการข้าวกล่องก็ลดลงนะทีนี้ก็จะเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้งอย่างเดียวคาดว่าครัวของเราก็จะปิดภายใน2 วันนี่แหละนะครัวก็ยังทำไปอีกประมาณ2 วันถึงวันอาทิตย์แล้วก็ครัวก็ที่ทำอาหารข้าวกล่องก็จะหยุดแล้วนะแล้วก็เราก็ยังส่งข้าวสารอาหารแห้งไปที่ต้องการเนาะเขาก็กลับมาทำกันเองได้แล้วนะแล้วก็วันที่7เนาะที่ลาดพร้าว71ครูสายทิพย์นะร้านอาหารก็จะเปิดรับนะรับของข้าวสารอาหารแห้งเพื่อลงไปนะช่วยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะและวันที่9 ธันวาก็เหมือนกัน7ใช่ไหมวันที่7ก็คือมื้อลืนเนาะที่ครัวสายทิพย์แล้วก็วันที่9 ธันวาก็เหมือนกันก็เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อร่วมนะสมทบช่วยผลกระทบกับพี่น้องชาวใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะการตั้งต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ช่วงนี้ก็ต้องมีเสบียงก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะด้วยความสามัคคีด้วยน้ำใจของพวกเราก็คิดว่าไม่นานพวกเราก็จะกลับมาแข็งแกร่งกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้บวชพระนะที่วัดเชตวันที่ถ้ำแจ้งก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบวชพระเพิ่มมาอีก4 รูปตอนนี้ถ้ำแจ้งเรามีพระอยู่90 รูปเนาะพระนะแม่ชี60เนาะก็ยังดำเนินการนะจริงๆแล้วอ่ะคนต้องการไปเยอะอยู่เพียงแต่ว่าเราดูแลไม่ทันนะก็เลยว่าขอเป็นทีละ10ได้ไหมขอค่อยๆเพิ่มไปทีละ10ได้ไหมเพราะดูแลไม่ทันมันดูไม่ทันกันถ้าคนไปศึกษาแล้วก็อยากจะให้สะดวกอยากจะให้พร้อมนะพร้อมนะทั้งที่พักอย่างเงี้ยนะจะไปอยู่กันยังไงก็ทยอยทำกุฏิทีละ10 หลังพอ10 หลังปุ๊บก็ครบเลย10 หลังปุ๊บก็ครบเลยเข้าครบเลยนะก็คือเราไปเรื่อยๆนะเราไปเรื่อยๆแต่ไปแบบมีทิศทางเนาะนะไปเรื่อยๆไปแบบมีทิศทางอยู่นะ3 ปีที่ผ่านมาเนาะวันที่9 ธันวาก็ครบรอบนะ9 ธันวาจะถึงนี้ก็ครบรอบ4 ปีเต็มแล้วนะที่เราได้ไปอยู่ที่ถ้ำแจ้งนะอำเภอแม่ทะตำบลสันดอนแก้วจังหวัดลำปางนะครบ4 ปีเต็มเข้าสู่ปีที่5ตลอด3 ปี 4 ปีที่ผ่านมานี้ก็เป็นช่วงของการนะหัดเดินเนาะเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยมีมาก่อน
นะคือการดูแลหมู่คณะนะการเซตระบบการจัดการต่างๆนะเหมือนกับหัดเดินกันอยู่นะมาเข้าสู่ปีที่ 4ก็เริ่มทรงตัวได้แล้วนะปีที่ 5ก็เริ่มเห็นทิศทางชัดขึ้นนะระบบนะการดูแลนะศาลาหลังหลักที่เรากำลังจะสร้างขึ้นเป็นศาลาหลักของถ้ำแจ้งก็จะกำหนดสร้างในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นี้นะมีจุดประสงค์เพื่อรองรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะซึ่งมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะก็เลยถือเอาวาระนี้เป็นการเริ่มต้นในการก่อสร้างเลยแล้วกันเนาะนะทีนี้นะการก่อสร้างวางแผนผังของเมืองวางแผนผังเมือง เมืองทำแจ้ง วางแผนผังบ้านเนาะวางแผนผังวัดเขตพระเขตแม่ชีนะก็จะมีระบบน้ำนะก็ระบบไฟนะการเดินไฟฟ้ามันก็ต้องเขาเรียกว่าได้รับมาตรฐานเพราะคนไปอาศัยอยู่ต้องได้รับความปลอดภัยด้วยนะก็จะเริ่มบูรณะระบบไฟจุดนะมีระบบน้ำนะวันที่ 20 ธันวาที่จะถึงนี้ก็จะมีผ้าป่านะซื้อที่ดินสำหรับทำแหล่งเก็บน้ำนะประมาณ10 กว่าไร่นะวันที่ 20 ธันวาที่จะถึงนี้ก็มีคณะที่อยากจะถวายปัจจัยเนาะซื้อที่ดินนั้นนะก็เลยเขาเรียกว่าเดี๋ยวก็จะมีผ้าป่าวันที่ 20 แล้วกันนัดกันไว้นะวันที่ 20 ซื้อที่ดินเพื่อเก็บน้ำนะเก็บน้ำขึ้นมาทีนี้น้ำที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นน้ำบาดาลนะซึ่งน้ำบาดาลมันก็มีปัญหาเรื่องหินปูนนะเป็นหินปูนนะทีนี้โบที่เป็นชลศาสตร์เนาะที่มาช่วยดูนะเราก็ปรึกษาพูดคุยกันเขาก็แนะนำว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยถ้าเป็นน้ำที่เราเก็บไว้บนผิวหน้าดินเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะถ้าเราคำนวณพื้นที่การจัดเก็บน้ำได้เราก็จะรู้ว่าปริมาณมันเท่าไหร่พอเหมาะพอเพียงอย่างเงี้ยก็ได้คนที่มีความรู้มาช่วยให้คำแนะนำทำให้เราสามารถวางแผนงานได้เพื่อรองรับกับคนที่มาปฏิบัติธรรมได้โดยที่ถ้าคำนวณได้แล้วก็คือเพียงพอแล้วอย่างเงี้ยนะการจัดการเรื่องระบบไฟเนาะการจัดการเรื่องระบบน้ำก็จะทยอยตามมาเรื่อยๆนะก็คาดว่านะงานในการพัฒนาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของระยะเวลาประมาณ10 ปีนี้นะอันนี้เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะปีที่ 5 ปีที่ 6 ปีที่ 7นะคิดว่างานก่อสร้างก็จะแล้วเสร็จภายใน10 ปีนะน่าจะเสร็จบริบูรณ์นะพอเสร็จบริบูรณ์แล้วก็จะเหลือแต่นี่แหละงานสร้างกำลังใจสร้างคนนะเพราะฉะนั้นใน10 ปีนี้พวกเราก็ช่วยกันขับเคลื่อนให้แล้วเสร็จเนาะช่วยกันขับเคลื่อนให้แล้วเสร็จตามเขาเรียกว่าตามขั้นบันไดนะหลังจากที่เราสำรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการวางรากฐานศาลาพุทธคุณก็จะถือการเริ่มต้นในวันที่ 9 ธันวานี้นะถือว่าเป็นจุดนัดพบแล้วกันนะโอกาสที่น้ำจะท่วมก็มีสูงนะโอกาสที่น้ำจะท่วมนี่มีสูงนะผลกระทบอย่างที่พวกเราได้เห็นนะจากประสบการณ์อย่างพวกเราได้เห็นคือน้ำท่วมในทุกๆปีเนี่ยมันถี่เข้านะมันถี่เข้าคือ1ระบบการระบายน้ำมันไม่ทันท่วงทีนะฝนตก 2-3 ชั่วโมงน้ำก็ขังแล้วนะถ้าเกิดว่าฝนตกมาแบบนะเรนบูมเหมือนที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ฝนตกตลอด10 วัน 10 คืน
โดยที่เจาะจงอยู่ที่จุดเดียวเลยเนี่ยนะบวกกับน้ำที่ล้นมาจากทางภาคเหนือน้ำหลากที่ไหลลงมานะการระบายน้ำที่ไม่ทันนะบวกกับดินที่มันซุดตัวลงนะดินที่เป็นแอ่งกระทะมันซุดตัวลงนะถ้าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาดันไว้การระบายน้ำไม่ทันมีโอกาสที่น้ำจะท่วมมีโอกาสน้ำจะท่วมสูงนะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่หาดใหญ่นี้พวกเราถือว่าเป็นบทเรียนที่พวกเราต้องระวังตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวอะไรนะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวนะเกิดขึ้นนะน้ำท่วมนะไฟป่า PM พวกนี้อากาศเป็นพิษน้ำเป็นพิษเนาะใช่ไหมน้ำทางภาคเหนือก็มีตรงที่ลำเหมืองที่มีการทำเหมืองทองแล้วก็ทิ้งสารพิษลงมามันจะไปถึงไหนเนี่ยมันไหลเข้ามาที่ประเทศไทยนี่แหละนะมีแม่น้ำสายหนึ่งนะที่ภาคเหนือชาวบ้านนี่คือแบบเป็นโรคผิวหนังเป็นโรคปลาก็มีเนื้องอกนะน้ำเป็นพิษนะพวกเราต้องรู้สึกตัวเนาะก็เรียกว่าให้รู้สึกตัวเรียนรู้จากประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะจุดนัดพบถ้ำแจ้งนะกำลังสร้างกุฏิไว้รออยู่นะ กำลังเตรียมกุฏิไว้รออยู่นะตรงนั้นในพื้นที่ในหมู่บ้านนั้นก็มีชาวบ้านทำข้าวอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เห็นความสำคัญของข้าวไทยเหมือนกันนะที่ในหลวงทำนะที่ท่านไปเยือนชาวจีนเนาะก็เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นโครงการที่เชอร่าได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าวเราก็มองเห็นความสำคัญเหมือนกันนะมูลค่าคือมันเป็นสิ่งที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ในยามลำบากจริงๆคือข้าวนี้ไม่มีอะไรแต่เรายังมีข้าวยังมีน้ำแหล่งน้ำมีข้าวเป็นสิ่งที่เราควรจะมองไว้ในระยะ10 ปีนี้นะควรวางแผนไว้ในระยะ10 ปีมองออกไปในระยะ10 ปีนี้ระยะสั้นนี่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเหตุการณ์มาเร็วไปเร็วอย่างที่พวกเราเห็นตามข่าวคือน้ำท่วมกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะท่วมนะทีนี้การที่เราศึกษามองไปก่อนล่วงหน้ามันก็พอจะคาดคะเนสถานการณ์ได้นะเตรียมการไว้นะความรู้เรื่องข้าวความรู้เรื่องน้ำเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยจำเป็นนะความรู้เรื่องพืชพันธุ์สมุนไพรในป่าต้นไม้แต่ละชนิดมีสรรพคุณอย่างไรนะมีสรรพคุณทางยามีสรรพคุณทางนะก็ควรรู้ไว้จริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้ในหลวงท่านทำไว้นะท่านทำไว้ท่านรวบรวมไว้อยู่ตอนนั้นเรานะเจอคนหนึ่งนะเราก็ถามเขาเนี่ยเขาอายุมากแล้วเขาเดินทางไปที่อะไรนะแม่โจ้นะก็เลยถามว่าไปทำอะไรที่แม่โจ้เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านทำไว้ว่าอย่างนั้นทำอะไรไว้โครงการที่ทำอะไรอยู่ว่าอย่างนั้นเป็นการรวบรวมคุณค่าไม่ว่าจะเป็นคุณค่าของความรู้ของคนโบราณของคนรุ่นเก่านะการจักสารการทำเรื่องราวต้นไม้แต่ละต้นไม้ประเภทนี้เข้าไปทำอะไรกันอย่างเงี้ยเป็นการรวบรวมข้อมูลรวบรวมไว้นะเป็นโครงการหลวงที่รวบรวมข้อมูลของทรัพยากรของชาติไว้คือเรารู้ว่าภูมิประเทศเรามีอะไรแล้วเราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่อยู่ในนั้นมีต้นไม้ประเภทไหนบ้างแล้วต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์อะไรอย่างไรคือเป็นการศึกษาเจาะลึกลงไปให้เห็น
นะเขาเรียกว่าสมบัติของชาติก็คือต้นไม้ป่าน้ำจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ท่านเห็นความสำคัญแล้วท่านก็ทำมานานนะพอท่านร่วงไปแล้วก็มีทีมงานมีหน่วยงานที่ยังคงดำเนินการต่ออยู่นะเราก็ต้องรู้นะเราก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะของพวกนี้นะเป็นสมบัติของชาติเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยนะวิธีการเอาตัวรอดเนาะเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตการดำเนินชีวิตของพวกเราวันที่7เนาะธันวาก็บิณฑบาตนะที่ครูสายทิพย์ลาดพร้าว71เนาะนัดพวกเราไว้พูดคุยกันเรื่องอะไรดีทีนี้วันนี้อยากขอโอกาสพระอาจารย์พูดคุยเรื่องทานศีลภาวนาครับทานขนาดไหนถึงเรียกว่าอยู่ในทางครับแล้วศีลต้องรักษาขนาดไหนถึงเรียกว่าอยู่ในทางครับ แล้วก็ภาวนาเนี่ยภาวนาขนาดไหนครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของทานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเรารู้จักทานเราทำไปสักแต่ว่าทำไปก่อนเนี่ยมันก็เป็นนิสัยเหมือนกันนะส่วนเราจะเห็นผลของการทานได้ชัดก็ต่อเมื่อว่าชีวิตเราได้ประเจอกับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาการได้เวลาที่เราเติบโตขึ้นเราจะเห็นว่าการให้อภัยหรือการยอมเสียสิ่งที่มันควบคุมอะไรไม่ได้แล้วอะเราจะเห็นว่าเราทำได้ง่ายคือมันเป็นอุปนิสัยที่มันสั่งสมมานั่นเองนะจริงๆแล้วทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นเกราะที่ฝึกอบรมจิตตภาวนาให้เรียนรู้ในการยอมรับนั่นเองนะเราก็ทำตามเขานั่นแหละนะให้ทานจากของภายนอกช่วยเหลือคนอื่นด้วยน้ำใจอย่างเงี้ยแท้จริงแล้วเนี่ยการทำสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นของใจที่สามารถเรียนรู้ในการยอมรับความจริงได้นะเพราะไม่มีอะไรเป็นของเราจริงนะแต่เราไม่รู้ไงเราก็เลยดิ้นรนแสวงหาแล้วก็ไปถือว่านี่คือเรานี่คือของเราเพราะความไม่รู้ทำให้เรายึดถือด้วยความหลงนั่นเองนะแต่พอเราได้เรียนรู้ในทานได้ออกโรงทานได้เวลาที่เราเจออุปสรรคในชีวิตนั่นแหละนั่นคือจุดที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะสามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นะคือเราจะไม่รู้ตัวหรอกแต่เราจะมารู้จักผลลัพธ์ทีหลังแม้แต่ภาวนาก็เหมือนกันแม้แต่ศีลก็เหมือนกันนะบางทีเนี่ยเราดำเนินชีวิตเนี่ยเราเห็นคนนั้นมีใจเราอยากได้อยากมีแบบเขาอย่างเงี้ยทีนี้เราอยากได้ด้วยทางที่ผิดด้วยการโกงด้วยการขโมยด้วยการแสวงหามาในทางที่ผิดถ้าเราไม่มีศีลผลลัพธ์ก็จะบีบคั้นให้เราเป็นทุกข์นะถ้าเราไม่มีการฝึกจิตจะภาวนารู้ไม่เท่าทันผลลัพธ์ก็จะอดทนต่ออารมณ์เหล่านี้ไม่ได้ก็จะถูกบีบคั้นเพราะไม่ได้ถูกฝึกฝนมาเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่ทานจริงๆแล้วมันมาตั้งแต่จิตสำนึกของความกตัญญูเลยนะการพัฒนาชีวิตจริงๆเนี่ยคือต้องฝึกมาตั้งแต่จิตสำนึกของความกตัญญูคือรู้จักด้วยตนเองว่าอะไรที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตของเราต้องว่ากันมาตั้งแต่ความกตัญญูเลยนะความกตัญญูกตเวทีคือการที่เรารู้จักคุณค่าของตัวเองเรารู้จักความสุขที่เกิดขึ้นภายในใจไหมเรารู้จักความอบอุ่นไหมถ้าเรารู้จักสิ่งนี้เราจะรู้ว่าคนที่หยิบยื่นความสุขให้เรานะเห็นไหมสิ่งนั้นมีคุณกับเรานะพ่อแม่ให้อาหารเลี้ยงดูเกื้อกูลให้เราเติบโตแล้วก็จะเห็นคุณค่าของท่านเหล่านั้นของสิ่งเหล่านี้นะเมื่อเรารู้จักคุณค่าของสิ่งนี้เราก็จะรู้สึกนะเห็นโทษนะความงอแงความเอาแต่ใจเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจเรานะความอดทนความรับผิดชอบเมื่อตั้งมั่นขึ้นมาสู่ในจิตใจเราแล้วเราจะอดทนในการฝ่าฟันต่อสู้กับอารมณ์ของความน้อยใจนะต่อสู้กับความเห็นแก่ตัวต่อสู้กับความมืดที่มันครอบงำอยู่ในจิตใจเราอยู่เราจะได้เห็นภายในจิตใจตัวเองนะเมื่อเรามีจิตสำนึกของความกตัญญูเราจะ
ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้พ่อกับแม่เดือดร้อน มันจะเกื้อกูลในการดำเนินชีวิตคือไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนนะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเป็นความรับผิดชอบของชีวิตนะเมื่อความรับผิดชอบของชีวิตนั้นมันเกิดขึ้นจากความเสียสละคือเราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยใจดวงใจที่มีความเสียสละถึงจะอดทนได้นะแต่คนที่มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่สนใจนะทำตามอารมณ์ทำตามใจตัวเองนะกลายเป็นอันธพาลนะคนที่เป็นอันธพาลคือสามารถเบียดเบียนตนเองได้สามารถเบียดเบียนผู้อื่นได้โดยที่ไม่ได้คำนึงไม่ได้คิดอะไรเลยนะทำได้ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนได้ทำให้เพื่อนเดือดร้อนได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้คือไม่ได้ยั้งคิดอะไรเรียกว่าคนพาลหรือเรียกว่าผู้ด้อยปัญญานะทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้เห็นไหมยังด้อยเรียกว่าคนพาลนะคือยังด้อยอยู่นะทีนี้คนที่มีจิตสำนึกก็จะเรียนรู้ในการอดทนในการฝ่าฟันในการต่อสู้นะอดทนต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆทำให้เติบโตนะแข็งแกร่งเรียนรู้นะพอเราได้ยินได้ฟังเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเราก็ยังไม่เข้าใจเพราะภูมิมันยังไม่รับแต่พอเราได้เจอกับเหตุการณ์ที่เราจะต้องยอมรับนั่นแหละนะเวลาที่เราได้เจอกับเหตุการณ์อุปสรรคในชีวิตโดนโกงโดนขโมยของโดนเบียดเบียนการเรียนรู้ในการยอมรับที่เราเคยสละออกไปได้มันจะมีร่องรอยของการยอมได้ให้ได้เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กแต่ถ้าคนไม่เคยมีประสบการณ์เลยปุ๊บมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่ทุกข์มากเป็นเรื่องที่บีบคั้นมากรับไม่ไหวจนบางคนรับไม่ไหวจนลาโลกได้เลยแต่ถ้าเราได้เรียนรู้ในการสลัดออกอยู่มันเป็นเหมือนกับร่องมันได้ขี้คายความยึดมั่นถือมั่นออกไปอยู่เรื่อยๆพอเวลาที่เราเจอเรื่องเหตุการณ์นะถูกเบียดเบียนถูกกระทบกระเทียบถูกดูหมิ่นการให้อภัยความสำคัญตัวความถือตัวนั้นเห็นไหมมันก็จะมีร่องรอยของศีลที่คอยคุ้มครองว่าเราไม่สำคัญตัวเองเรายอมได้เรายอมแพ้เป็นเราแพ้เป็นคนที่ยอมแพ้เป็นก็จะเย็นดีไม่จำเป็นต้องชนะทุกเรื่องนะเห็นไหมแพ้เป็นเย็นดีนะไม่ต้องสู้กับใครแต่ต้องสู้กับหัวใจของตนเองคือต้องรู้ทันอารมณ์ความน้อยใจนะรู้ทันความโลภรู้ทันความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธรู้ทันความเห็นผิดด้วยการเปิดใจในการศึกษานะสิ่งเหล่านี้ทานศีลสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้เรามีสติสัมปชัญญะในการเรียนรู้นะคือเราจะสามารถเรียนรู้ได้ดีพอเราสละเป็นนะพอเรามีความรับผิดชอบเวลาที่เราได้ยินได้ฟังจากบัณฑิตปุ๊บเราจะกระจ่างได้เร็วนะนี่คือความสามารถในการเรียนรู้ของคนที่แตกต่างกันเห็นไหมทำไมคนทุกวันนี้ถึงรองรับกับพระสัทธรรมได้ยากเพราะความเห็นแก่ตัวเนี่ยเข้มข้นขึ้นการแข่งขันสูงขึ้นนะการแย่งชิงรุนแรงขึ้นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธความเห็นผิดมากขึ้นเห็นไหมธรรมะก็เลยเป็นเหมือนกับสิ่งที่ถูกผลักออกจากสังคมนะแต่พวกเราที่เห็นคุณค่าของธรรมะก็เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะการผลักดันตั้งแต่ความกตัญญูความรับผิดชอบนะศีลนะโรงทานเห็นไหมที่พวกเราช่วยกันขับเคลื่อนนะน้ำใจสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งนี้มันจะเป็นเกราะที่กลับเข้ามาคุ้มครองเราจะยอมได้ให้อภัยได้ใจเราจะเบาใจเราจะไม่แบกเรื่องราวความทุกข์ที่เคยมีจะค่อยๆคลี่คลายออกจากใจเรานะเวลาที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะเราจะกระจ่างนะทีเนี้ยพอเราจะแบ่งปันเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังให้คนอื่นเข้าใจปุ๊บเราจะรู้ว่ามันยากเห็นไหมแต่ทำไมเราถึงเข้าใจสิ่งที่บัณฑิตสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านชี้ทำไมเราถึงเข้าใจได้ง่ายแต่ทำไมพอให้เพื่อนเราหรือคนอื่นที่เราปรารถนาดีทำไมเขาไม่เข้าใจเพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากเห็นไหมถ้าไม่ได้เรียนรู้ในทางเนี้ยธรรมะเลยเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากเห็นไหมจึงเป็นสิ่งที่เหล่าบัณฑิตยกย่องสรรเสริญสาธุเลยเห็นไหมนะผู้ที่เดินทางนี้ได้ผู้ที่เห็นประโยชน์ของธรรมะผู้ที่เดินทางเนี้ยถึงยกไว้อยู่ในฐานะของพระเห็นไหมพระนี่คือผู้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ
คือออกจากความโลภนะออกจากความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธออกจากความเห็นผิดออกจากการยื้อแย่งแข่งขันมีแต่น้ำใจนะสาธุเห็นท่านเหล่านั้นมันเย็นและแค่เห็นท่านนะท่านยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแค่ได้เห็นเพียงแค่ได้นั่งใกล้ๆนะมันก็เป็นสมบัติที่หล่อเลี้ยงหัวใจเราเห็นไหมลดแห่งธรรมนะแต่ถ้าเราไปถามกับคนที่เขาไม่มีความกตัญญูมีความเห็นแก่ตัวหนาแน่นนะเอาตัวรอดแข่งขันสูงเนี่ยโอ้มันยากมากนะแต่พวกเรายังเห็นคุณค่าของพระสัทธรรมนะเห็นคุณค่าของธรรมะก็ยังเกื้อกูลประโยชน์ต่อโลกเห็นไหมโลกก็ได้รับความร่มเย็นขึ้นนะเอาง่ายๆเลยแค่ครอบครัวของเรานะยกตัวอย่างเนี่ยครอบครัวของครูบาโต้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยตอนที่ครูบาโต้ยังไม่รู้จักธรรมะยังไม่รู้จักครูบาอาจารย์เนี่ยพ่อกับแม่เห็นลูกนี่กินข้าวทั้งน้ำตานะเห็นไหมคือยกตัวอย่างขึ้นมาก็ถามว่าครูบาโต้เป็นใครครูบาโต้เนี่ยเป็นพระที่ผ่านศึกมาแล้วอย่างโชคโชนนะคือขอศึกทุกวัน ขอศึกทุกวันนะอยากศึกนะก็เลยว่าขอศึกทุกวันว่ากันพออยู่ได้นะแต่เรื่องราวของครูบาโต้เนี่ยก่อนที่จะอยู่ได้เนี่ยก็อาศัยให้มาอยู่กับครูบาอาจารย์นะตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้ยพ่อกับแม่เนี่ยเห็นลูกนี่กินข้าวทั้งน้ำตาถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นเราจะไม่รู้เลยนะครูบาโต้เนี่ยเมาอย่างเดียวเลยนะอยู่กับเพื่อนนะเสพยานะพ่อแม่เห็นนี่คือกินข้าวทั้งน้ำตาคือแบบถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่ลูกเราจะไปยังไงต่อกินข้าวทั้งน้ำตานะครูบาโต้ตอนนั้นก็เป็นโต้อยู่โต้เห็นพ่อร้องไห้ก็ทำอะไรไม่ถูกก็ร้องไห้เหมือนกันนะพ่อก็ร้องไห้แม่ก็ร้องไห้ลูกเห็นพ่อกับแม่ร้องไห้ก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะมันเวลาที่เราไม่เห็นกัลยาณมิตรไม่เห็นครูบาอาจารย์มันมืดจริงๆนะเราจะมองเห็นแค่ก็ชีวิตของเด็กมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะไปที่ไหนเพราะไม่มีทางไปเลยคือคนไม่เห็นครูบาอาจารย์คนไม่รู้จักธรรมะเนี่ยคือมันมืดจริงๆคือไม่รู้เลยนะทำยังไงทีเนี้ยนะพ่อกับแม่ก็ได้มาช่วยงานที่วัดนะเลยว่าลองเอาลูกเราไปบวชเนาะอยู่กับครูบาอาจารย์เผื่อเขาจะคิดได้นะก็ส่งมาก็ขอศึกทุกวันนะโตติดเพื่อนไงนะขอศึกทุกวันครูบาอาจารย์ก็เอาไว้ก่อนนะอดทนอยู่นะทีนี้พอล่าสุดนี่พ่อกับแม่ไปเห็นครูบาโต้อยู่ที่วัดเนี่ยร้องไห้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ร้องไห้แบบเดิมนะร้องไห้เมื่อก่อนร้องไห้แบบเหนือใจแบบไม่มีทางออกทุกข์แต่เดี๋ยวนี้มาเห็นลูกบิณฑบาตกับครูบาอาจารย์นะพ่อกับแม่บอกให้ศึกเลยเนี่ยบอกพ่อกับแม่ว่าไงพ่อกับแม่เป็นคนแล้วไงเป็นคนแล้วรู้ความแล้วมาช่วยงานพ่อกับแม่บ้างก็ได้พ่อกับแม่ว่าอย่างนี้นะโตก็เลยบอกว่าบ่ซึกสีตายอยู่ในผืนเหลืองนี่แหละว่าซั่นย่ำให้ซึกย่ำอยากซึกบ่อยซึกเว้ยว่าซั่นตอนอยากซึกไม่ยอมให้ซึกเลยเนี่ยพอตอนไม่อยากซึกอยากให้ซึกว่าอย่างนั้นนะว่าสีตายในผืนเหลืองนี่แหละว่าซั่นคือจะตายในผืนเหลืองนี่แหละว่าอย่างนั้นอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มาเห็นโตบิณฑบาตกับครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ยน้ำตามีเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่น้ำตาของความทุกข์เป็นน้ำตาของความปิตินะปลื้มใจที่ลูกอยู่ได้พ่อกับแม่เนี่ยปรารถนาสูงสุดเลยคือไม่อยากเห็นลูกต้องทุกข์จึงขนขวายทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถอยู่ได้พ่อกับแม่ทุกข์ไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ลูกเนี่ยเอาตัวรอดให้ได้ทำทุกอย่างนะหวังประโยชน์อย่างเดียวคือให้ลูกเนี่ยไม่ทุกข์ให้ลูกรู้จักทางที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อตนเองสามารถเมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่ก็สามารถดูแลตัวเองได้นั่นคือสิ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยปรารถนาสูงสุดเลยนะ
สิ่งที่พ่อกับแม่กลัวเนาะกลัวว่าลูกจะทุกข์กลัวว่าลูกจะเดินผิดทางนะกลัวว่าลูกจะไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้ากลัวว่าลูกไม่รู้จักความกตัญญูกลัวว่าลูกไม่รู้จักความรับผิดชอบกลัวว่าลูกไม่รู้จักทานไม่รู้จักความเสียสละกลัวว่าลูกจะมืดมนจมอยู่หาทางออกจากทุกข์ไม่ได้นะนี่เป็นสิ่งที่พ่อกับแม่กลัวมากนะพ่อกับแม่จึงขนขวายเห็นไหมมีธรรมะก็หวังจะเกื้อกูลประโยชน์ให้ลูกได้รับประโยชน์สูงสุดจากการศึกษาธรรมะนะเป็นมรดกอันล้ำค่าสูงสุดแล้วนะนี่คือเรื่องหนึ่งว่าคุณค่าของพระสัทธรรมที่จะเกื้อกูลประโยชน์นะพอกุลบุตรลูกหลานได้บวชพ่อกับแม่ก็ร่มเย็นเห็นไหมคนที่ได้รับผลคนแรกเลยคือพ่อกับแม่เย็นใจนะสร้างความร่มเย็นให้กับโลกนะคนที่เดินตามพระพุทธเจ้าโลกก็เย็นขึ้นถ้าอย่างเราอยู่ทางโลกเนี่ยโอ้โหตายเลยนะเห็นไหมคุณยายที่อยู่ที่บ้านคุณยายที่บ้านไปเจอกันไปเยี่ยมสาธุดีแล้วลูกเอ้ยลูกหลานเอ้ยบวชได้ดีแล้วคิดเอาว่าหัวใจของคุณยายจะขนาดไหนว่าอย่างนั้นเห็นเราบวชสาธุบวชอยู่ได้นี่โอ้ยคากหลายว่าสัตว์ต่อนะดีแล้วเนี่ยขนาดนั้นเลยครับนะคิดในใจนะผมขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับเนาะเพราะโตอยู่ที่นั่นไงท่านก็เห็นพฤติกรรมเรามาตลอดนะเด็กๆก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็นอนเล่นกินเที่ยวอยู่นั่นนะตอนกลางวันนะนอนตื่นเที่ยงนะตื่นเที่ยงสายๆก็จับกลุ่มกันแล้วนะบ่าย3เจอหน้ากันมารวมตัวกันแล้วอย่างนี้นะนั่นแหละชีวิตวัยรุ่นถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเว้ยพ่อกับแม่นี่ร้อนใจมากนะแต่ว่าเราได้มาเจอกับสมบัติอันล้ำค่าของโลกนะทำให้เราเนี่ยคล้ายๆกับหลุดออกมาจากโคจรได้เนี่ยถือว่า โลกนี้ได้รับความร่มเย็นมากแล้วล่ะเราว่านะหลุดออกมาจากวงอโคจรนะได้มาสู่ทางได้มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเอาเราออกมาจากสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเนี่ยเราก็ว่าโลกก็ร่มเย็นขึ้นมาเยอะแล้วล่ะนะอย่าให้เราต้องกลับไปอีกเลยนะโลกนี้มันทุกข์ร้อนมากการยื้อแย่งการแข่งขันการต่อสู้ในโลกนี้เอาเราออกมาได้ก็ถือว่าโลกก็เบาไประดับหนึ่งแล้วล่ะนะนั่นแหละอานิสงส์แห่งธรรมนะการบวชพระก็เพิ่มขึ้นอีกนะตอนนี้ก็มีพระสงฆ์90นะที่ทำแจ้งนะ90รูปสร้างความร่มเย็นเนาะหนึ่งในนั้นมีพี่ชายครูบาโต้ด้วย หนึ่งในนั้นพ่อก็ไม่ได้ปวดหัวมาก กว่าจะต้อนมาหาครูบาอาจารย์ได้นะหนึ่งในนั้นชื่อตั๊กนะครูบาเต้ครูบาโต้ครูบาตั๊ก พ่อก็ไม่ได้ปวดหัวมาก มีครูบาตั๊กนะเป็นพี่ชายคนโตนะตอนนี้ก็ต้อนมาหาครูบาอาจารย์จนได้แล้วตอนนี้พ่อกับแม่ก็เบาใจไปแล้วนะนะพระอาจารย์ก็ต้องทำหน้าที่บำบัดผู้ป่วยต่อไป ไล่คุบกันวันก่อนนะไล่วิ่งหนีกันเนาะไล่คุบกันวันก่อนนะเขาถามว่าไล่คุบใครว่าอย่างนั้นครูบาบีเขาบอกเฮ้ยเขานึกว่าครูบาบีหายแล้วไง ยังสับสนอยู่ว่าเลยคุบครูบาบีทำไมวะครูบาบีแกเดินมั่วซั่วไปแล้วอย่างเงี้ยนะหลุดแล้วอย่างเงี้ยนะก็บอกห้ามภาวนาห้ามภาวนา นะก็เลยได้ให้ศึกอีกแล้วนะให้ศึกก่อนนะ ไล่คุบกันอีกแล้ว ไปไล่คุบใครอีกแล้วงั้นครูบาบีเขาครูบาบีเอ้าที่ให้สัมภาษณ์วันก่อนนึกว่าหายแล้วไม่ใช่เหรอยัง ไปแอบภาวนา
ไปแอบภาวนา บอกห้ามภาวนานะภาวนาคือบางคนเนี่ยห้ามภาวนานะต้องฟังครูบาอาจารย์นะไม่บอกห้ามภาวนาไปภาวนาไม่ได้คือถ้าฟังครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะปลอดภัยเพราะครูบาอาจารย์ท่านจะรู้ความพร้อมนะความพร้อมความพอดีในการปฏิบัติพอเริ่มปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเริ่มมีอาการหลุดๆเนี่ยครูบาผ่อนก่อนอย่าเพิ่งทำให้ไปทำงานให้ไปช่วยเขาขนไม้ให้ไปช่วยเขาขนเหล็กขนอะไรทำกุฏิทำอะไรไปอย่างเงี้ยนะแกก็อาศัยภาวนาไปด้วยแกก็นั่งภาวนาอยู่ตากแดดนั่นแหละทำงานไปกับภาวนาของแกก็เลยบอกว่าแกจะไปถ้ำอะไรไม่รู้อย่างเขาบอกจะไปถ้ำอะไรก็ไม่รู้นะทีนี้มันอยู่ที่ไหนเขาก็ถามเนาะไม่รู้เหมือนกันแล้วจะไปถูกไหมเนี่ยก็ไม่รู้อีกว่าอย่างนั้นแล้วจะไปไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วทีนี้แล้วก็ไปนะแล้วก็ไม่ฟังกันบอกอยู่นี่รอพระอาจารย์ก่อนนะให้อยู่นี่รอพระอาจารย์ก่อนก็ไม่ฟังไปทีนี้ก็กลัวมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยไงนะเขาก็คือเลยขี่รถตามยังไงก็เอาตามกลับมาที่วัดให้ได้ก็ขับรถไปตามกันพอเห็นรถปุ๊บวิ่งสุดกำลังเลยวิ่งรถก็ขี่ตามไปจะวิ่งหนีทำไมรถมารับว่าอย่างนั้นรถก็ตามจะไปไหนก็บอกจะไปส่งเนี่ยนะก็วิ่งอย่างเดียวโอ้ยจะวิ่งทำไมนี่รถก็จะมารับนี่แหละไอ้คนขับรถเลยก็เห็นรถก็วิ่งอย่างเดียวเลยโอ้ยเนาะเวลามันหลุดก็คือมันหลุดจริงๆอ่ะนะก็มีเหตุการณ์แบบนี้นะพระอาจารย์ก็ทำหน้าที่บำบัดเรามีคนไข้เพิ่มอีก1 คนแล้วดูแลกันเนาะโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ละคนนี่แบบเหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะเราเลี้ยงลูกเราสักคนหนึ่งจะรู้นะว่ามันขนาดไหนเนาะอันนี้มีลูกอยู่150 คนลองคิดดูว่าจะชุลมุนขนาดไหนมันชุลมุนมากนะเราเลี้ยงลูก2 คน 3 คนก็ใช่ไหมอันนี้ลูก150 คนนะเดี๋ยวจะชุลมุนกันขนาดไหนแต่แค่หาเลี้ยงกันก็พอแรงแล้วแค่จะหาดูแลกันแค่จะเลี้ยงกันเนี่ยก็พอแรงแล้วนะเลี้ยงคน ก็จะโตนะแต่ก็เป็นที่พึ่งนั่นแหละศาสนานะเป็นที่พึ่งนะคนเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละไม่มีใครดีมาตั้งแต่แรกนะไม่มีใครแบบสมบูรณ์แบบ100%คนที่เชื่อว่าตัวเองสมบูรณ์แบบคนนั้นยังไม่รู้จักความจริงนะจริงๆแล้วเราเรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยกันทุกคนเลยกว่าเราจะเติบโตมาถ้าเรามองย้อนกลับเราจะเห็นว่าโอ้โหเรานี่นะไม่น่ารอดอ่ะชีวิตของพวกเราแต่ละคนนะแต่มันผ่านมาได้เนาะก็เรียนรู้ต่อไปนะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนมีคำถามเบิ่มไหมเรื่องกรณีครูบาบีครับทำไมมันว่าจะหายไปแล้วทำไมถึงกลับไปภาวนาอีกอะไรบอกไปภาวนาไปภาวนาแล้วเข้าไปโมติเวิร์ตตัวเองไงโมติเวิร์ตที่มันจะยุให้เชื่อตัวเองอ่ะมันจะเป็นอยู่ข้างในมันจะเป็นตัวยุให้เราเชื่อตัวเองให้เราสำคัญไปเองตัวเนี้ยถ้าเราฟังครูบาอาจารย์แต่ส่วนใหญ่จุดที่จะทำให้คนเป็นวิปลาสเนาะ3 ประเด็นใหญ่ๆเลยนะ 1. ไม่ฟังครูบาอาจารย์ 2. ประมาทในพระวินัยนะ 3. ประมาทในสถานที่พอไม่ฟังปุ๊บมันจะประมาทไปหมดเลยมันจะล้มไปหมดเลยนะคำสอนครูบาอาจารย์จะล้มขอบเขตปุ๊บไม่ฟังใครไม่มีใครสามารถบอกได้แล้วก็จะล้มไปหมดเลยคือตัวเนี้ย
มันจะยุให้เราเป็นที่หนึ่งเลยตัวเนี้ยมันจะสำคัญตัวเองในโลกนี้มีแค่เราเท่านั้นเนี่ยถ้าฟังครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยไม่ถึงขั้นนั้นถ้าเรายังฟังครูบาอาจารย์อยู่นะถ้าเรายังฟังพระธรรมวินัยอยู่ถ้าเรายังฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยยังถือว่าแก้ไขได้แต่ถ้าเราไม่ฟังแล้วเนี่ยคือแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะเราจะเชื่อแบบ100%เลยนะผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นั่นแหละคือผู้หลงคือตัวนี้เองมันเป็นอุปทานเป็นความยึดถือเอานะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้คือการสังเกตนะไม่ให้เชื่อสิ่งเหล่านั้นมันจะเริ่มล้มไปด้วยกันนะมันจะเรียงกัน3 ข้อครบเนี่ยคือไปแล้วนะเข้ามาในสถานที่ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะคือเรา ให้ฟังได้ไหมครับคือเราไม่ได้สนใจแล้วว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่มีตัวนั้นละไม่มีศรัทธาไม่เคารพอย่างเงี้ยนะไม่เคารพไม่ระวังมันก็จะไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะกลายเป็นวิปลาสนะอย่างที่เข้าไปเห็นว่าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติก็เลยไม่ยึดในสมมุติแต่ทั้งที่สมมุติยังมีอยู่แล้วเรามันมี ต้องอยู่ในโลก สมมุติสัจจะนี่แหละที่คนปฏิบัติไปแล้วมันเข้ามัลติเวิร์สภายในแต่เราก็จะทิ้งมัลติเวิร์สภายนอกมันก็เลยเป็นธรรมะที่พูดยากเพราะมันมีสมมุติสัจจะอยู่นะคือเราอยู่กับโลกเราก็ต้องอาศัยกติกานั้นอยู่ในโลกเราจะไปก้ามล่วงพระธรรมวินัยไม่ได้เลยเพราะว่าเราอยู่ในโลกคือเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนะเลยเป็นสิ่งที่ท่านตัดไว้ชอบแล้วถึงอัศจรรย์ไงว่าโอ้ถ้าไม่ได้ตัดให้เราทิ้งโลกแต่ท่านสอนให้เราเป็นอยู่โดยชอบดำเนินชีวิตอยู่โดยชอบคือแบบอัศจรรย์มากท่านรอบมากพระพุทธเจ้าอัศจรรย์มากนั่งสมาธิแล้วติดว่างต้องแก้ยังไงครับเรียนรู้จากผัสสะนะเรามีความยินดีพอใจไหมอย่างเงี้ยถ้าติดสมาธิเนี่ยมันจะถ้าสมาธิเสื่อมเนี่ยมันจะหงุดหงิดนะเวลาที่มีผัสสะมากระทบเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านนะถึงกับฆ่าตัวตายเลยนะในสมัยพุทธกาลมีนะท่านป่วยไงท่านปกติท่านมีฌานแต่ท่านป่วยเกิดความฟุ้งซ่านนะเสื่อมฌานเสื่อมถึง3 ครั้งก็เลยใช้มีดโกนนะใช้มีดโกนเดี๋ยวหวังว่าเราจะอาศัยตายในฌานว่าอย่างนั้นนะสุดท้ายท่านบรรลุธรรมนะพอท่านฝึกเข้าอย่างชำนาญนะฝึกเข้าออกอย่างชำนาญทนไม่ได้อะถึงกับฆ่าตัวตายอะฌานถ้าไม่อยากให้เสื่อมมันเป็นไปได้ไหมครับพระอาจารย์ครับไม่ได้นะถ้าเป็นโลกิยฌานยังไงก็ต้องเสื่อมนะถ้าเป็นโลกุตละฌานเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะเราปฏิบัติมันเหมือนกับเรานั่งสมาธิไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอันนี้คือจุดสังเกตนะมันจะอิ่มได้เร็วมากเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะลงได้เนี่ยใช้เวลานานมากนะแต่พอเราปฏิบัติพอเรารู้จากจุดที่มันลงได้แล้วใช่ไหมมันเป็นสมาธิแล้วเนาะเราจะรู้ว่าโอ้มันสุขมากมันเย็นมากมันโอ้ยมันตั้งมั่นแน่วแน่มันรู้ของมันอ่ะทีนี้พอเราฝึกไปทีนี้มันเร็วขึ้นพอนั่งปุ๊บอ้าวตั้งมั่นแล้วโอ้เย็นอิ่มและเวลาในการนั่งก็จะสั้นลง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 
มันจะไม่ยากมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะลงเนี่ยใช้เวลานานมากนะแต่พอเราภาวนาจนชำนาญแล้วมันจะลงเร็วนั่งปุ๊บภาวนาเถอะเมื่อก่อนเคยนั่งภาวนาได้3 ชั่วโมงหลังๆมาภาวนาได้แค่ชั่วโมงเดียวมันอิ่มแล้วมันไม่เอาแล้วได้แค่ฝืนก็แพ้หลังๆมานั่งภาวนาได้แค่ครึ่งชั่วโมงเองมันอิ่มแล้วมันพอมันฝืนได้แค่ฝืนก็ไม่ได้อะไรภาวนาเหมือนไม่ได้ภาวนานะมันไปไหนอ่ะมันมาเกื้อกูลการดำเนินชีวิตนะคือมันจะเห็นตัวเองเร็วขึ้นเห็นอารมณ์ตัวเองชัดขึ้นเห็นผัสสะตัวเนี้ยมันจะมาเกื้อกูลในการมันจะมาจดจ่อในปัจจุบันเข้าใจความหมายไหมมันจะเป็นธรรมะปัจจุบันมันจะเป็นธรรมะที่ซัพพอร์ตในทุกๆอิริยาบถไม่ใช่เฉพาะแค่หลับตานะลืมตาก็เป็นสมาธิคือมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่เข้าไม่ได้ออกนี่หว่านะมันตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลาเลยมันจ่ออยู่กับปัจจุบันนะแล้วโลกที่มันเคยวิตกกังวลเนี่ยมันจะรวมเข้ามาอยู่อย่างเงี้ยความกังวลในอดีตความกังวลในอนาคตมันหายไปหมดเลยมันเป็นความรู้ที่ตั้งมั่นอยู่นะจะว่าเราไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้เพราะมันก็เป็นการปฏิบัติอยู่ในทุกๆขณะจะบอกว่ามันไม่ได้มีรูปแบบที่มันจะเจาะจงได้ชัดว่านั่นคือการปฏิบัติหรือไม่ใช่การปฏิบัติเนอะไหมจะว่าพักก็ไม่ได้พักจะว่าจะประกอบความเพียรก็บอกไม่ได้เนอะไหมคือมันเป็นอยู่เป็นธรรมะปัจจุบันตัวเนี้ยเป็นธรรมที่เห็นได้ยากเหมือนกันแล้วเราก็จะเกิดความสับสนกับตัวเองว่าเอ้ยทำไมเมื่อก่อนเราปฏิบัติธรรมมันตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นเย็นดีจังเลยนะแต่พอตอนนี้มันทำไมรู้สึกเฉยไปหมดเลยศรัทธาที่เคยมีก็จะว่าศรัทธาไหมก็ไม่ได้เหยียบย่ำนะ แต่ก็รู้สึกธรรมดาเห็นไหมจะบอกว่ามันตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมมันรู้สึกธรรมดาไปนะคือมันกลายเป็นปกติที่มันกำลังเผชิญกับความจริงอยู่ในปัจจุบันนะไม่ได้เข้าไม่ได้ออกนะมันเป็นการเรียนรู้ในการเผชิญอยู่แต่ถ้าเราไปคิดเอาว่าทำไมมันไม่เป็นเหมือนเดิมเพราะมันติดอยู่ในอดีตมันจะต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่มันกำลังผลักดันให้เรารวบรวมพละกำลังความตั้งมั่นในปัจจุบันให้มีกำลังตั้งมั่นในปัจจุบันในทุกๆขณะมันเป็นปัจจุบันจะลืมตาหรือหลับตาจะทุกๆอิริยาบถจะประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะมันจะระวังตัวอยู่ตลอดมันจะเห็นตัวเองเห็นภาษาอยู่ตลอดตัวนี้เรียกว่าธรรมะปัจจุบันไม่ต้องไปสงสัยว่าทำไมไม่เหมือนเดิมแต่ให้รู้ตัวอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่เหมือนเดิมนะแต่ให้รู้ตัวอยู่เหมือนเดิมนะให้เรียนรู้ไปให้เรียนรู้ไปอย่าไปหาอย่าไปดิ้นรนกับมันแค่เรียนรู้ในการเผชิญกับความจริงที่เกิดขึ้นเรียนรู้ในการยอมรับเราจะพอใจหรือไม่พอใจก็ต้องยอมรับให้ได้ทำลายความเห็นตัวเองที่มีต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เรียนรู้ในการยอมรับโดยไม่ตัดสินนั่นเองฟังทำไปเดินจงกรมไปได้ไหมเจ้าค่ะ ไม่ได้ผิดนะทำได้ไม่ผิดพระอาจารย์ทำไมโลกใบนี้ทุกข์เหลือเกินครับ จริงๆแล้วโลกไม่ได้ทุกข์นะความเชื่อเรานั่นแหละที่ทุกข์เราเอาทุกอย่างมามัดใส่หัวใจตัวเองถ้าเราขี้คายตัวนั้นได้เนี่ยเราจะรู้ว่าไม่มีอะไรทุกข์มีแต่ความจริงญาติธรรมถามว่าพรุ่งนี้พระอาจารย์ยังอยู่ที่ สวนฉัตร สวนชัตรวีวัดอยู่หรือเปล่า อยู่พรุ่งนี้วันที่6ยังอยู่ที่สวนฉัตรอยู่
นะ ก่อนนั่งสมาธิควรทำอย่างไรครับพระอาจารย์สวดมนต์ไหมครับ มันแล้วแต่อุบายของคน มันเรียนรู้อ่ะ ก่อนนั่งสมาธิก็เดินจงกรมก่อนก็ได้ แนะนำเนาะหลวงปู่เสาท่านสอนนะก่อนจะนั่งภาวนาให้เดินจงกรมก่อนสัก1 ชั่วโมง พอขี้คายความกังวลต่างๆได้แล้วอิริยาบถก็พอเหมาะแล้วก็มานั่งภาวนาก็จะเกื้อกูลการเจริญจิตภาวนาได้ดีเหมือนกันนะอันนี้หลวงปู่เสาท่านสอนนะ เราจะจัดการกับอารมณ์ที่บีบคั้นอย่างไรครับ อดทน ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ให้มาโฟกัสที่ลมหายใจ คนที่ตั้งใจให้พ้นทุกข์เป็นชาติสุดท้าย ชาตินั้นๆคนนั้นจะทุกข์มากใช่ไหมครับ ก็ต้องได้บทเรียนจากทุกข์นั่นแหละถึงอยากจะพ้นทุกข์นะต้องได้รับบทเรียนจากทุกข์นั่นแหละถึงจะพ้นทุกข์ได้ การเรียนรู้ในการเผชิญทุกข์นั่นแหละจะสอนให้เราพ้นจากทุกข์ได้นะ ทุกข์คือสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ท่านตัดไว้อย่างนั้น สิ่งที่เราจะละคือตัณหานะคนที่ใส่บาตรทุกวันแต่ยังว่าให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆมันจะยังได้บุญไหมอยู่ไหมคะ เราหรือเปล่า เราเองหรือเปล่านะถ้าไม่ใช่เราก็ช่างเขาเถอะเนาะ รู้ตัวเองนะเอามาสอนตัวเองก็พอนะเนาะ เส้นทางเดินจงกรมในระยะสั้นสุดก็กี่เมตรนะครับแล้วเราจะเคลียร์เส้นทางนั้นยังไงก็ไม่ให้มีงูจะตัดขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่นิสัยวาสนาของคนด้วยนะแต่เราก็ทำความสะอาดไว้รอได้นะเราก็ทำไปได้ แต่บางที่มันก็เวลาที่มันจะมามันก็ไม่ได้ เนาะสัก15 9กำลังดีนะไม่ให้สั้นจนเกินไปถ้าสั้นจนเกินไปก็จะมึนหัวนะไม่ให้ยาวจนเกินไปเอาพอดีที่เราลองเดินดูพอดีที่เราหาได้นะบางทีก็จำกัดเหมือนกัน บางทีก็อาศัยยืนเหมือนกันนะยืนภาวนาประสบการณ์จะสอนเรานะคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับ ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ยังละมานะไม่ได้ใช่ไหมครับ อัตตามานะทิฏฐิเนาะก็ต้องอย่างนั้นแหละพระอรหันต์คือผู้ที่ทำลายอัตตามานะทิฏฐิได้แล้วไง แล้วพระโสดาบันนะครับอาจารย์ครับ ละได้ไหมครับ พระโสดาบันก็ยังมีอัตตาอยู่ แต่ก็เบาไม่เหมือนปุถุชนนะปุถุชนนี่อารมณ์จัดเลย แล้วแต่อารมณ์ดีก็ทำดีอารมณ์ไม่ดีก็ทำไม่ดีนะปุถุชนแล้วแต่อารมณ์แต่ถ้าเริ่มมีสติแล้วก็จะเห็นโทษของความสำคัญตัว แล้วก็จะขี้คายก็ยังเห็นตัวตนอยู่นะเห็นเราคิดดีเห็นเราคิดไม่ดีอยู่นะแต่มันเบาลงความโลภเบาบางความโกรธเบาบางความหลงเบาบางนั่นเอง ครับอาจารย์ครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ